หลายบ้านคงเคยประสบปัญหาลูกน้อยเบื่อข้าวกันใช่ไหมคะวันนี้ Mom's Cooking มีเมนูเส้นที่ทำง่ายไว้ให้คุณแม่เบาใจกับปัญหานี้มาฝากกับเมนูบะหมี่ผัดไก่ค่ะลวกบะหมี่พอบะหมี่สุกดีใส่จานพักไว้ผัดกระเทียมให้หอมใส่เนื้อไก่และแครอทลงไปผัดกะหล่ำปลีพอทุกอย่างในกระทะเริ่มสุกใส่บะหมี่ลงไปผัดน้ำตาลทรายปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยแล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนสุกดีแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้หนูน้อยอร่อยแล้วล่ะค่ะติดตามสูตรอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking กด Subscribe Kids Kitchen และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ